หากพูดถึงประเทศเกาหลีแล้วสิ่งที่ได้รับความนิยมเป็นกระแสทำให้คนไทยอยากไปเกาหลีก่อให้เกิดกระแสเกาหลีหรือที่เรียกว่าฮันริวคงจะเป็นเพราะซีรีส์เกาหลีที่เข้ามาทำชื่อเสียงจนได้รับความนิยมอย่างมากในเมืองไทยบางคนถึงกับอยากไปเที่ยวเกาหลีสักครั้งให้ได้และก็มีสถานที่จริงหลายแห่งที่ถูกใช้ในการถ่ายทำซีรีส์ย้อนยุคหรือที่เกาหลีเรียกว่าซากึกอีกเช่นกันวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนมาตามรอยซีรีส์ย้อนยุคไปกับ5พระราชวังเกาหลีแห่งกรุงโซลจะมีที่ไหนบ้างไปติดตามกันครับเที่ยวส่วนตัวไม่จำกัดกำหนดวันเดินทางและงบได้เน้นใช้เวลากับสถานที่ให้Atalaxออกแบบเส้นทางเฉพาะคุณโทร02-047-0083และ LINE @Atalax @ARTRALUX 1. พระราชวังขยองบกกุงพระราชวังยองบกกุงสร้างเสร็จในปี 1395 โดยกษัตริย์แทโจกษัตริย์องค์แรกของราชวงศ์โชซอนพระราชวังยองบกกุงเป็นพระราชวังที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในบรรดาพระราชวังหลัก5แห่งในกรุงโซลและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดอีกด้วยครับภายในพระราชวังมีอาคารสถาปัตยกรรมมากมายนับไม่ถ้วนแต่ละอาคารก็มีบทบาทแตกต่างกันไปโดยพระที่นั่งคินจองเป็นอาคารหลักและถือเป็นอาคารที่มีชื่อเสียงที่สุดในพระราชวังยองบกกุงเลยทีเดียวอาคารหลักอื่นๆได้แก่ซาจองจอนที่กษัตริย์ใช้ในการเล่าเรียนคังนยองจอนห้องนอนของกษัตริย์คโยแทจอนห้องนอนของราชินีโซจูบังห้องครัวและจิบเฮินจอนซึ่งเป็นห้องที่กษัตริย์เซจงใช้ประดิษฐ์ตัวอักษรฮันกูในวังซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของราชวงศ์และก็มีฮูวอนหรือสวนต้องห้ามเพื่อใช้พักผ่อนด้วยศาลาที่สวยงามอย่างฮยังวอนจองซึ่งตั้งอยู่ในสระน้ำของราชวงศ์ก็มีชื่อเสียงในด้านทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดในพระราชวังฮยองบกกุงเลยครับและศาลาอีกแห่งที่มีชื่อเสียงด้านความงามคู่ไปกับศาลาฮยองวอนจองก็คือศาลาขยองฮเวรูนั่นเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแวะมาในช่วงที่ขยองบกกุงเปิดในตอนกลางคืนก็จะสามารถเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพที่สวยงามของศาลาขยองฮเวรูที่สว่างไสวด้วยแสงไฟที่นุ่มนวลได้ด้วยพื้นที่ส่วนใหญ่ของพระราชวังขยองบกกุงถูกไฟไหม้ในช่วงการบุกยึดครองเกาหลีของญี่ปุ่นในปี 1592 แต่ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่โดยกษัตริย์โกจงในปี 1860อย่างไรก็ตามอาคารหลายแห่งก็ได้รับความเสียหายอีกครั้งระหว่างสงครามเกาหลีและการบูรณะก็ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อฟื้นฟูรูปลักษณ์ดั้งเดิมของพระราชวัง 2. พระราชวังชางดอกกุงพระราชวังชางดอกกุงเป็นพระราชวังเพียงแห่งเดียวที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกพระราชวังแห่งนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่สูงมากในฐานะพระราชวังที่ทำหน้าที่เป็นพระราชวังหลักของราชวงศ์โชซอนมาเป็นเวลานานมากซึ่งนานกว่าขยองบกกุงด้วยซ้ำไปพระราชวังชองดอกกุงเป็นพระราชวังแห่งที่2ของโชซอนสร้างขึ้นในปี 1405 โดยกษัตริย์แทจงกษัตริย์องค์ที่3ของโชซอนตั้งแต่ในตอนที่เขาขึ้นเป็นกษัตริย์โดยการฆ่าพี่น้องของเขาก็ชอบที่จะอยู่ในพระราชวังแห่งใหม่อย่างพระราชวังชองดอกกุงมากกว่าพระราชวังแห่งเก่าอย่างพระราชวังขยองบกกุงแม้ว่าพระราชวังทั้งสองจะถูกเผาเนื่องจากการรุกรานของญี่ปุ่นกษัตริย์องค์ที่15อย่างกษัตริย์ควางแฮกุนก็ได้บูรณะเพียงแค่พระราชวังชางดอกกุงเท่านั้นเนื่องจากกษัตริย์ควางแฮกุนเชื่อว่าพระราชวังขยองบกกุงไม่ได้ถูกสร้างมาอย่างดีและไม่อยากเสียทรัพยากรในการซ่อมแซมนั่นเองพระราชวังขยองบกกุงถูกใช้เป็นพระราชวังหลักเฉพาะในช่วงการก่อสร้างราชวงศ์โชซอนและหลังปี 1860 เท่านั้นในขณะที่พระราชวังชางดอกกุงถูกใช้เป็นพระราชวังหลักของราชวงศ์โชซอนมากกว่า500ปียกเว้นในช่วงเวลาดังกล่าว 3. พระราชวังชางขยองกุงพระราชวังชางขยองกุงเป็นพระราชวังที่ก่อตั้งโดยกษัตริย์เซจงกษัตริย์องค์ที่4แห่งราชวงศ์โชซอนซึ่งเสด็จขึ้นครองบัลลังก์ในปี 1418 และเนื่องจากพระราชวังชางขยองกุงและพระราชวังชางดอกกุงเชื่อมต่อถึงกันจึงสามารถไปเยี่ยมชมพระราชวังทั้งสองได้โดยไม่ต้องเดินทางไกล
นอกจากนี้พระราชวังชางฮยองกุงยังเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อันน่าเศร้าของราชวงศ์โชซอนและจักรวรรดิเกาหลีด้วยครับกษัตริย์ยองโจกษัตริย์องค์ที่ 21 แห่งราชวงศ์โชซอนมีพระราชโอรสคือเจ้าชายรัชทายาทซาโดซึ่งประสูติมาจากหญิงชั้นต่ำกษัตริย์ยองโจที่กังวลว่าเหล่าขุนนางจะดูถูกลูกชายเพราะต้นกำเนิดที่ต่ำต้อยของพระมารดาก็ได้ทรงเลี้ยงดูเจ้าชายรัชทายาทซาโดอย่างเข้มงวดและเคร่งครัดแต่ในทางกลับกันสิ่งนี้กลับทำให้นิสัยของเจ้าชายรัชทายาทซาโดรุนแรงและบิดเบี้ยวมากยิ่งขึ้นเจ้าชายรัชทายาทซาโดซึ่งเดิมฉลาดมากๆในที่สุดก็สูญเสียความอดทนต่อความกดดันจากบิดาและเหล่าขุนนางเขาได้ทำการสังหารขันทีซังกุงเหล่าคนรับใช้ตลอดจนหมอหลวงและสถานที่ที่โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นก็คือมุนจอนจองซึ่งอยู่ในพระราชวังชางฮยองกุงนั่นเองในฤดูใบไม้ผลิทุกคนสามารถมาเพลิดเพลินกับดอกซากุระที่สวยงามในพระราชวังชางฮยองกุงซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากได้แต่ว่าต้นซากุระตรงนี้ก็มีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ที่น่าเศร้าเช่นกันในปี 1907 กษัตริย์องค์ที่ 25 แห่งราชวงศ์โชซอนและจักรพรรดิองค์แรกของจักรวรรดิเกาหลีอย่างกษัตริย์โกจงถูกขับไล่ออกจากราชบัลลังก์โดยชาวญี่ปุ่นส่วนบุตรชายของเขาซุนจงได้รับการแต่งตั้งเป็นจักรพรรดิที่ถูกควบคุมโดยชาวญี่ปุ่นอีกทีโดยชาวญี่ปุ่นได้ปลูกต้นซากุระซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นในพระราชวังชางฮยองกุงเพื่อตกแต่งพระราชวังแห่งนี้ให้เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นและแสดงถึงการยึดครองของญี่ปุ่นนั่นเองและนอกจากนี้ชาวญี่ปุ่นก็ยังสร้างสวนพฤกษศาสตร์เรือนกระจกและสวนสัตว์ขึ้นในพระราชวังชางฮยองกุงด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้พระราชวังชางฮยองกุงสูญเสียศักดิ์ศรีในฐานะพระราชวังของเกาหลีไปอย่างสิ้นเชิงดังนั้นหลังจากที่เป็นอิสระจากญี่ปุ่นแล้วพระราชวังแห่งนี้จึงได้รับการบูรณะและกลับคืนสู่ฐานะพระราชวังของเกาหลีอย่างเป็นทางการอย่างไรก็ตามต้นซากุระและสวนเรือนกระจกก็ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ซึ่งก็ยังมีประวัติศาสตร์อันเจ็บปวดของเกาหลีรวมอยู่ด้วย 4. พระราชวังต็อกซูกุงพระราชวังต็อกซูกุงเป็นพระราชวังเพียงแห่งเดียวที่ใช้เป็นที่ประทับของจักรพรรดิหลังจากการประกาศเป็นจักรวรรดิเกาหลีโดยบริเวณใกล้ๆจะมีจุดชมวิวชองดงอยู่ติดกับพระราชวังต็อกซูกุงด้วยซึ่งทุกคนจะสามารถมองเห็นวิวมุมกว้างของพระราชวังต็อกซูกุงได้นอกจากนี้ก็ยังสามารถมาเพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์ยามค่ำคืนของพระราชวังต็อกซูกุงได้ด้วยพระราชวังต็อกซูกุงเริ่มแรกเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าชายวอลซันแดกุลซึ่งเป็นพี่ชายของกษัตริย์ซองจงกษัตริย์องค์ที่ 9 ของราชวงศ์โชซอนแต่หลังจากสงครามการยึดครองเกาหลีของญี่ปุ่นก็ถูกใช้เป็นพระราชวังชั่วคราวโดยกษัตริย์องค์ที่ 14อย่างกษัตริย์ซอนโจจากนั้นในปี 1897 จักรพรรดิโกจงซึ่งลี้ภัยอยู่ที่สถานทูตรัสเซียเพื่อหลบหนีจากญี่ปุ่นก็ได้ย้ายกลับมาที่พระราชวังแห่งนี้และใช้เป็นที่ประทับของจักรพรรดิในเวลาต่อมาในช่วงเวลานี้จักรวรรดิเกาหลีเริ่มมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจากตะวันตกมากมายจะเห็นได้จากอาคารที่มีเอกลักษณ์ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมทางตะวันตกเช่นอาคารชองกวันที่พระราชวังต็อกซูกุงนอกจากนี้พระราชวังต็อกซูกุงก็ยังมีซอกโจจอนซึ่งเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในสไตล์ตะวันตกด้วยสถานที่แห่งนี้ใช้เวลาสร้างถึง10 ปีและเคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิมาก่อนรวมถึงเป็นห้องนอนของจักรพรรดิและห้องรับแขกจากต่างประเทศด้วยอย่างไรก็ตามเมื่ออาคารหลังนี้สร้างเสร็จในปี 1910 ก็เป็นปีที่จักรวรรดิเกาหลีถูกยึดครองโดยญี่ปุ่นเนื่องจากสนธิสัญญาการผนวกเกาหลีและญี่ปุ่นทำให้พระราชวังต็อกซูกุงมีเรื่องราวอันเจ็บปวดและน่าเศร้าของประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเกาหลีมากมายเลยทีเดียว 5. พระราชวังขยองฮีกุงพระราชวังขยองฮีกุงสร้างเสร็จในปี 1620 โดยกษัตริย์กวางแฮกุนกษัตริย์องค์ที่ 15 แห่งราชวงศ์โชซอนและเป็นพระราชวังขนาดใหญ่ที่มีอาคารมากกว่า100หลังเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับพระราชวังอื่นๆแล้วพระราชวังขยองฮีกุงกลับไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักเนื่องจากในช่วงยุคอาณานิคมของญี่ปุ่นอาคารหลายหลังถูกทำลายลงในระหว่างการก่อสร้างโรงเรียนมัธยมขยองซองเพื่อให้เด็กชาวญี่ปุ่นได้เข้าเรียนในบริเวณพระราชวังขยองฮีกุงนั่นเองพระราชวังขยองฮีกุงคือพระราชวังที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดในช่วงยุคอาณานิคมของญี่ปุ่นจึงมีอาคารเหลืออยู่เพียงไม่กี่หลังเท่านั้นพื้นที่ของพระราชวังขยองฮีกุงจึงเล็กและมีนักท่องเที่ยวไม่มากนักอย่างไรก็ตามสำหรับใครที่ชอบสถาปัตยกรรมในสมัยราชวงศ์โชซอนก็สามารถเข้ามาศึกษาและซึมซับกลิ่นอายทางประวัติศาสตร์ได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้นในบรรยากาศที่เงียบสงบ
และจุดเด่นอีกอย่างของพระราชวังขยองฮีกุงก็คือหินลึกลับที่เรียกว่าซออัมหรือวังอัมว่ากันว่ากษัตริย์กวางแฮกุนสร้างพระราชวังขยองฮีกุงในพื้นที่นี้เพราะสามารถสัมผัสพลังได้จากหินเหล่านี้